วันนี้เราก็เปิดคลิปด้วยการนั่งอยู่บริเวณชานบ้านด้านหน้านะครับก็เห็นบรรยากาศสวนร่มรื่นเลยนะครับแล้วก็มีต้นลีลาวดีอยู่ด้วยนะครับซึ่งพี่ท็อปบอกว่านี้เป็นต้นที่ตั้งใจเก็บไว้ตั้งแต่ไซส์เดิมเลยใช่ครับจริงๆแล้วโปรเจกต์ที่เรามาดูวันนี้เนี่ยนะครับพี่ท็อปก็ให้แนวคิดสั้นๆว่าตั้งชื่อสั้นๆว่าเป็นบ้านไม้เก่าเล่าใหม่ครับผมเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์รีโนเวทนะครับก็ด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นบ้านไม้เก่าอายุสัก 60-70 ปีครับแล้วก็เป็นบ้านที่มีกลิ่นอายโคลเนียลนะฮะใช่ครับแต่ว่านอกเหนือจากบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีการต่อเติมอีก1อาคารเพิ่มเข้ามาด้วยมันก็เลยเป็นเหมือนการผสมผสานกันระหว่างบ้านเก่ากับบ้านใหม่ใช่ครับแต่จริงๆมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่มาดูไซต์เลยครับคือตัวบ้านไม้เนี่ยเป็นบ้านเดิมของเจ้าของที่เดิมแล้วทางลูกค้าผมเนี่ยคือมาซื้อที่ดินที่นี่พร้อมตัวบ้านเดิมแต่ว่าตัวบ้านเดิมเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะบ้านไม้ตัวเจ้าของเก่าเนี่ยมีต่อเติมตึกแถวด้านหลังอยู่เขาจะเขาทำเป็นเหมือนโรงงานน้ำพริกอะไรประมาณนี้ครับเราก็คือคิดว่าจะเก็บโครงสร้างทั้งหมดแหละแต่ว่าด้านหลังเนี่ยตรวจสอบแล้วจริงๆปรากฏว่าต้องรื้อทิ้งกลายเป็นบ้านไม้ที่ดูเหมือนน่าจะโทรมน่าจะแบบไม่รอดกับโอเคกว่าใช่ครับพอทดสอบมาแล้วตัวบ้านไม้ไม่มีปัญหาเราก็เลยเก็บโครงสร้างไม้ทั้งหมดไว้รวมถึงผนังอะไรพวกนี้ครับครับอย่างนี้แสดงว่าถ้าเป็นของเดิมเนี่ยก็จะเป็นบ้านไม้2ชั้น1หลังนะครับแล้วก็จะเป็นตึกแถวซึ่งตอนแรกตึกแถวคือเป็นตัว I เป็นตัว I สูง4ชั้นแต่ตอนนี้พี่ก็ขยายจากตึกแถวตัว I เนี่ยเป็นตัว L แทนใช่ครับก็คือด้านหลังเนี่ยก็คือยื่นต่อไปจนสุดไซส์แล้วก็พับมาด้านข้างใช่ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองของเดิมเนี่ย2หลังตัวบ้านไม้กับตึกแถวมันจะแยกกันชัดเจนใช่ไหมฮะใช่ครับไม่ได้ต่อเนื่องกันแต่ตอนนี้มันจะมีการเชื่อมกันแล้วก็เป็นอาคารเดียวเลยใช่ก็จริงๆคอนเซปต์หลักของบ้านหลังนี้นอกจากการที่ทำบ้านไม้เก่าแล้วมาเล่าใหม่เนี่ยคอนเซปต์หลักก็คือเราอยากให้รู้สึกว่าคนที่อยู่ในบ้านอ่ะรู้สึกว่าเป็นบ้านหลังเดียวกันแม้ว่าบ้านฝั่งบ้านไม้กับบ้านตึกเนี่ยจะเป็นคนละสไตล์ครับบ้านเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเหมือนบ้านตัวยูใช่แล้วก็ที่เมื่อกี้พี่ท็อปพูดคือน่าสนใจมากในขณะที่บ้านเดิมมีความเป็นโคโลเนียลแต่บ้านที่เป็นอาคารตึกเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของความเป็นแบบกระจกโมเดิร์นเลยชัดเจนเลยมันก็เลยอาจจะมีคำถามว่าวิธีการที่เราจะเบลนด์2สไตล์นี้เข้าด้วยกันเนี่ยทำยังไงให้มันดูลงตัวและกลมกลืนได้นี่ครับผมพูดถึงเรื่องการใช้บ้านไม้เก่ามาเล่าใหม่เนี่ยมันมาจาก2ประเด็นประเด็นแรกคือตัวบ้านไม้เองที่มันจะเล่าตัวเองเนี่ยในเรื่องราวใหม่ก็คือมันปรับเปลี่ยนการใช้งานเจ้าของใหม่นะครับแล้วก็แม้แต่การอยู่อาศัยแบบใหม่ที่มีการปรับอากาศเข้ามาช่องเปิดมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับส่วนบ้านตึกก็คืออีกประเด็นหนึ่งที่เราเอาอิเลเมนต์ของบ้านไม้เนี่ยไปใช้กับการดีไซน์ของส่วนบ้านตึกพอเราเห็นอิเลเมนต์พวกนี้เราก็จะรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะอยู่บ้านฝั่งบ้านตึกหรือฝั่งบ้านไม้เรายังอยู่บ้านหลังเดียวกันครับผมถ้าเราเดินมามุมนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่าบ้านก็จะเป็นตัว U นะครับแล้วก็ที่พี่ท็อปบอกนี่คือเป็นบ้านเก่าการนี้เป็นส่วนใหม่ซึ่งก็ต่อขยายมาใช่ก็คือของเดิมเนี่ยแนวอาคารที่เป็นตัว I อะครับจะจบแค่แนวบ้านไม้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นที่โล่งก็คือเป็นที่จอดรถเก่าอยู่แล้วเหมือนกันอันนี้เราก็ต่ออาคารใหม่เป็น L แล้วก็วิ่งยาวมาแบบนี้เลยนะครับใช่ครับก็จะคล้ายๆเปิดคอร์ดตัว U แต่ว่าคอร์ดจะไม่เซนเตอร์เท่าไหร่เพราะว่าตำแหน่งบ้านไม้เดิมอ่ะมันเป็นตำแหน่งบ้านประธานก็คือจะอยู่เกือบกลางมันก็เลยจะแบ่งเป็นคอร์ดฝั่งทางเข้ากับคอร์ดทางสวนซึ่งตอนนี้ภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเห็นเลยว่านี่คือเป็นบ้านเก่านะครับที่มีกลิ่นอายโคโลเนียลส่วนนี้เป็นบ้านใหม่ดูโมเดิร์นมากๆเลยนะครับถ้าเกิดย้อนกลับไปตอนที่พี่ท็อปเริ่มออกแบบเนี่ยเห็นว่ามีออปชันให้เจ้าของเหมือนกันใช่ไหมครับว่าแบบจะเป็นเก่าหมดเลยไหมหรือว่าอาจจะเป็นเก่ากับใหม่ผสมกันแบบนี้ตอนนั้นคือมีออปชันแบบไหนแล้วก็แนวคิดเป็นยังไงบ้างตอนที่เราดีไซน์รูปแบบเนี่ยก็คือเราทำเป็นทั้งหมด3ออปชันเรามองว่าข้างหนึ่งมันคือบ้านไม้โคโลเนียลอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็เป็นสเกลบาร์ว่าเป็นโมเดิร์นจ๋าส่วนที่ต่อเติมเนี่ยเราก็คือทำตั้งแต่แบบเป็นโคโลเนียลเหมือนกันโมเดิร์นขึ้นมาหน่อยแล้วก็เป็นโมเดิร์นจ๋าแต่ปรากฏว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจริงๆคือไลฟ์สไตล์เขาก็ค่อนข้างจะโมเดิร์นมากเขาก็เลยเลือกเป็นออปชันโมเดิร์นครับผมทีนี้มาขอไล่ดูดีเทลของงานออกแบบภายนอกนะครับเราเริ่มจากบ้านไม้เก่าก่อนครับตัวบ้านไม้เนี่ยพี่ท็อปมีการคงเอลิเมนต์เดิมอะไรไว้บ้างแล้วก็มีลักษณะของการรีออเดอร์หรือปรับเปลี่ยนดีไซน์ยังไงได้บ้างครับจริงๆตัวบ้านไม้เดิมเนี่ยครับเราเห็นครั้งแรกเนี่ยจริงๆด้วยสัดส่วนหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าให้มันสวยแล้วแต่ว่า
เราพยายามอ่านความคิดของสถาปนิกเดิมเนี่ยเขาออกแบบตามภูมิอากาศของประเทศไทยบ้านไม้เนี่ยหันหน้าไปทางประมาณทิศเหนือเอียงตะวันตกนิดนึงก็คือแดดเข้าฝั่งซ้ายของอาคารนะครับเขาจะให้ทิศเหนือเป็นหน้าต่างบานคู่เต็มเบย์เพื่อให้เหมือนแบบว่าเทควิวภายในพื้นที่อาคารนะครับส่วนด้านทิศตะวันตกเนี่ยจะเน้นผนังไม้เป็นหลักแล้วก็ใน1เบย์เนี่ยจะเปิดแค่คู่เดียวก็คือจะเป็นเรื่องของการกันแสงกันความร้อนเข้าตัวบ้านเพียงแต่ว่าตัวประตูสมัยก่อนอ่ะเขาไม่มีระบบปรับอากาศนอกจากวางพื้นที่เพื่อกันแดดหรือแบบว่ารับลมแล้วเนี่ยตัวประตูเองเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนครึ่งบนเป็นช่องแสงส่วนครึ่งล่างเนี่ยทำเป็นระแนงไม้เพื่อระบายอากาศทีนี้พอเราทำในยุคนี้ก็รู้สึกว่าเรายังมีพวกเครื่องปรับอากาศในการช่วยเราก็เลยจะเน้นเรื่องของการมุมมองแล้วก็วิวเป็นหลักเราก็จะเปิดให้พื้นที่ส่วนล่างเนี่ยที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเป็นประตูบานคู่ทั้งหมดเต็มเบย์เพื่อเปิดวิวไปที่สวนกับทางเข้านะครับส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นส่วนห้องนอนหลักของตัวคุณพ่อคุณแม่เราก็ปิดผนังไม้มากขึ้นแล้วก็เป็นเหมือนเบย์นึงก็คือเปิดแค่คู่เดียวเพื่อสร้าง privacy ครับก็คือวิธีการในการจัดการช่องเปิดเนี่ยก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปในเรื่องของการที่เราได้วิวมากขึ้นหรือส่วนไหนที่ต้องปิดต้องซ่อนหน่อยก็จะซ่อนให้ private มากขึ้นด้วยแล้วในเรื่องของอย่างตัวหลังคาตัวโทนสีอะไรแบบนี้ครับมีการคีปของเดิมมากน้อยแค่ไหนจริงๆของเดิมตอนเรามาเนี่ยคือเหมือนกับว่าบ้านไม้มันค่อนข้างเก่าแหละแต่ว่าก็ยังเป็นโทนสว่างอยู่อันนี้เราไม่ได้เหมือนขนาดว่าจะใช้สีเดิมแต่เรามองว่าทั้งโครงการเนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้มูดของบ้านไม้โคโลเนียลอ่ะเราอยากให้มันเป็นโทนสว่างเหมือนเดิมแต่เราปรับให้มันเป็นออกแนวขาวครีมเพื่อให้มันเข้ากับมูดที่ทางเจ้าของต้องการครับอย่างส่วนหลังคาเองก็จะเป็นเหมือนเป็นเทาแต่อาจจะมีเหมือนฟ้าหน่อยใช่ไหมครับตอนแรกเราเลือกจะใช้หลังคาเดิมเลยแต่ว่าหลังคาเดิมอ่ะจะติดออกแนวเป็นคอนกรีตครับแต่เราเปลี่ยนใหม่เพราะว่าเจ้าของต้องการอยากจะให้มันดูเป็นบ้านไม้เก่ามากขึ้นอีกหน่อยนึงก็เลยเลือกใช้เป็นกระเบื้องว่าวครับซึ่งก็จะได้ identity ความเป็นโคโลเนียลชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับครับผมทีนี้พอมาลงดีเทลส่วนของอาคารต่อเติมตรงนี้บ้างนะครับที่เป็นอาคารโมเดิร์นเลยเนี่ยในส่วนของเอลิเมนต์ต่างๆที่ดีไซน์มาเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่ตอนเริ่มแรกเนี่ยออปชันเนี่ยคือมันมาจากกระจกแฟลตทั้งหมดใช่ไหมครับเพื่อสะท้อนตัวบ้านไม้เก่านะครับแต่ว่าเราเพิ่มดีเทลเข้าไปโดยการเราดึงอิเลเมนต์ของบัวไม้มาเป็นบัวอลูมิเนียมนะครับแล้วก็แบ่งแพทเทิร์นกระจกเนี่ยให้เป็นเหมือนสัดส่วนของประตูที่เป็นแบบผอมแล้วก็สูงครับเราจะเปิดช่องเปิดให้ตรงกับฟังก์ชันภายในจะเห็นว่าแพทเทิร์นเนี่ยมันจะแรนดอมตามการใช้งานครับแต่ว่ามันจะมีโมดูลของมันของการแบ่งระยะเฟรม1เบย์ก็จะมีประมาณ4โมดูลหรือ5โมดูลซึ่งสัดส่วนก็คือดึงมาจากตัวประตูบานไม้เก่าใช่ครับดังนั้นในพวกสัดส่วนพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวรูปด้าน2ฝั่งมันก็จะมีความเชื่อมโยงกันนะครับใช่ครับแต่ผมสนใจอย่างนึงตรงที่พี่บอกว่าคิ้วอลูมิเนียมมั้ยครับตอนแรกดูผมเห็นมันบางมากก็นึกว่ามันเป็นเหล็กเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่จริงๆลักษณะแบบนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็นเท่าไหร่ตัวคิ้วอลูมิเนียมเนี่ยมันมาจากเราใช้ระบบซิสเต็มของกระจกเป็นแบบคล้ายๆออฟฟิศนะครับเขาเรียกสติ๊กวอลก็คือจะเป็นกระจกแปะหน้าแล้วเฟรมจะอยู่ข้างในทีนี้มันจะมีตัวแคปแปะข้างหน้าเนี่ยครับเรารีดใหม่ให้ตัวแคปเนี่ยมันมีครีบออกมาเลยเพื่อเน้นแพทเทิร์นของตัวบานกระจกแต่ละอันไม่ให้มันดูเรียบจนเกินไปครับสมมุติถ้าผมดูอย่างอันกลางเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมออกมาแบบนี้แหละแต่แค่ว่าพี่รีดครีปเพิ่มเข้ามาใช่ไอ้ตัวนั้นคือแคปมาตรฐานแคปมาตรฐานนะครับส่วนตัวนี้ก็คือแคปที่เราดีไซน์ใหม่แล้วก็รีดออกมาใหม่เพื่อโครงการนี้ครับมันก็เลยจะมีลักษณะเหมือนกับมีเฟรมกรอบที่ยืดแล้วก็ลึกเข้าไปนิดนึงไงนะฮะใช่ครับเราก็ทำเป็นกระถางต้นไม้แบ่งสัดส่วนซึ่งก็จะเห็นว่ามันก็เป็นสัดส่วนของโมดูลกระจกเหมือนกันอันนี้คือเพื่อให้สำหรับด้านในเนี่ยเวลามองย้อนออกมาเนี่ยก็คือจะเห็นไอ้ตัวกรีนวอลแล้วก็สร้าง privacy จากมุมมองด้านในออกมาด้านนอกสำหรับห้องที่เหมือนแบบขวางทางวิวครับทีนี้มีอีกหนึ่งวัสดุที่น่าสนใจนะครับคือเป็นผนังดินเทราคอตตานะครับพี่รับจะใช้ในส่วนของฟาซาดทำไมถึงเลือกใช้เป็นลักษณะแบบนี้ครับหลังจากที่เราดีไซน์ไอ้ตัวกล่องกระจกนี้แล้วใช่ไหมครับมันก็จะมีส่วน solid แต่ว่าส่วน solid เนี่ยสมมติถ้าเราทิ้งเป็นผนังทึบไปเลยเนี่ย
โดยส่วนตัวยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างแข็งไปสร้างความอึดอัดกับพื้นที่ข้างเคียงเราก็เลยลดทอนสเกลมันเราก็สตัดดี้ด้วยแบบเริ่มจากผนังไม้แต่จริงๆด้านหน้านี่คือทิศรับแดดเลยผมว่าไม้มันอาจจะไปเร็วมากแล้วก็การเมนเทนแนนซ์หรือการเปลี่ยนเนี่ยก็น่าจะยากก็จบที่ผนังเทราคอตตาเนื่องจากมูดของมันเนี่ยไม่แข็งหรือแบบไม่มันวาวจนเกินไปแล้วพอติดออกมาแล้วเนี่ยแพทเทิร์นมันค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวแพทเทิร์นของผนังไม้ด้วยครับและอย่างส่วนของพวกลายที่มันเป็นฉลุส่วนของไม้ครับตรงบริเวณคอ2อันนี้ก็ยังคงไว้เหมือนเดิมไหมฮะใช่เรายังเก็บไอตัวคอ2ไว้เหมือนเดิมเป็นไม้ฉลุแล้วก็ดึงมาจนต่อเนื่องมาถึงตัวอาคารใหม่ด้วยเหมือนกันบ้านใหม่ที่ดูมีความโมเดิร์นนะครับเราก็จะเห็นการใช้กระจกหรือแม้กระทั่งผนังบางส่วนที่เป็นผนังทึบนะครับเราจะจัดการเรื่องความร้อนหรือเรื่องเสียงเรื่องอะไรยังไงถ้าพูดในแง่ของวัสดุที่ใช้อ่ะจริงๆตัวอิฐเนี่ยมันก็ใช้มานานแล้วแต่ว่าวัสดุพวกเนี้ยมันมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวนี้นอกจากจะเป็นอิฐแดงแล้วเนี่ยมันก็มีพัฒนาเป็นอิฐมวลเบาจนล่าสุดนี่ก็คือจะมีเป็นเหมือนอิฐตันแบบเบานะครับซึ่งมันแก้ปัญหาเรื่องความเปราะแล้วก็ค่าพลังงานมันก็ดีขึ้นเราก็จะใช้วัสดุที่ตอบกับปัญหาของบ้านเราก็คือเรื่องความร้อนกับเสียงก็จะใช้อิฐตัวนี้แหละครับในการแก้ปัญหาครับจริงๆต้องบอกว่าหลายๆครั้งที่เวลาไปดูบ้านเนี่ยครับมันจะมี1ส่วนที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงก็คือเรื่องของโครงสร้างผนังนะเราจะเห็นทั่วไปว่าก็มักจะใช้เป็นอิฐมอนหรือว่าอิฐมวลเบานะครับแต่ว่าถ้าในพื้นที่ที่มันมีความหนาแน่นมีคนอยู่เยอะหรือมีเพื่อนบ้านหรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่อยู่ใกล้ถนนใหญ่อะไรเงี้ยเราอยากจะได้ส่วนของโครงสร้างที่มันอาจจะช่วยเรื่องของการกั้นเสียงได้รวมถึงการกันความร้อนได้แล้วก็ต้องแข็งแรงด้วยนะครับบ้านหลังนี้จะเลือกใช้อิฐคอนกรีตตันชนิดเบาจากแบรนด์ Cubic นะครับซึ่งโรงงานของเขาเนี่ยก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2533 เลยนะครับจะได้รับมาตรฐานมอก.นะครับและได้รับใบ Certificate CFP Carbon Footprint Product ซึ่งยืนยันว่าอิฐชนิดนี้สามารถผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ได้น้อยกว่าอิฐชนิดดั้งเดิมโดยมีการใช้อย่างแพร่หลายในประเทศเลยนะครับทั้งบ้านพักอาศัยแล้วก็อาคารขนาดใหญ่ครับอิฐคอนกรีตตันชนิดเบาแบรนด์ Cubic เนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อเสริมจุดด้อยของอิฐมอนแล้วก็อิฐมวลเบานะครับโดยจุดเด่นที่สุดของเขาเลยก็คือการกั้นเสียงสูงที่สุด STC 47นะครับแล้วก็ไม่สะสมความร้อนด้วยนะครับโดยมีค่า K value อยู่ที่ 0.19 วัตต์ต่อเมตรเคลวินนะครับซึ่งช่วยเป็นฉนวนให้บ้านไม่ร้อนโดยอิฐชนิดนี้จะมีส่วนประกอบหลักของหินปูนซีเมนต์ทรายแล้วก็น้ำครับขนาดมาตรฐานจะอยู่ที่7คูณ 13.5 คูณ 39 เซนติเมตรนะครับโดยจะใหญ่กว่าอิฐมอน12 เท่าช่วยให้เราทำงานง่ายแล้วก็ก่อได้ไวกว่าถ้าเราลองเทียบคุณสมบัติกับอิฐมอนจะพบว่าอิฐ Cubic เนี่ยเย็นกว่าอิฐมอนถึง7เท่าทนไฟได้ถึง4ชั่วโมงนะครับซึ่งสูงกว่าอิฐมอน4เท่าแถมยังช่วยให้น้ำหนักผนังเนี่ยเบากว่าอิฐมอนถึง 10% ด้วยครับขอเสริมนิดนึงนะครับว่าอิฐคอนกรีตตันชนิดเบาเนี่ยเราจะต้องดูที่ความหนาแน่นของอิฐครับคือความหนาแน่นต้องต่ำกว่า 1,600 KSC ทีนี้ถ้าเราลองไปเทียบกับอิฐมวลเบาก็จะเห็นว่าอิฐคอนกรีตตันชนิดเบาเนี่ยจะกั้นเสียงดีกว่าถึง10 เดซิเบลนะครับต้านแรงกดได้มากกว่า 3-4 เท่าก็เลยแข็งแรงกว่ามากแขวนน้ำหนักได้มากถึง250กิโลกรัมนะครับเราสามารถจะตอกตะปูฝังพุกได้แล้วก็มีค่าการดูดซึมน้ำที่ต่ำกว่าอิฐมอนเลยสามารถใช้ก่อผนังห้องน้ำได้ครับสำหรับแนวโน้มที่ประเทศไทยเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยถือว่าเหมาะสมมากนะครับเพราะว่าเป็นผนังทนไฟได้เลยถ้าเราก่อฉาบได้มาตรฐานการเลือกใช้อิฐคอนกรีตตันชนิดเบาของแบรนด์ Cubic เนี่ยสามารถก่อได้ง่ายฉาบลดรอยร้าวแล้วก็สามารถแบ่งก้อนได้ง่ายต่อการวางระบบท่อด้วยนะครับอิฐคอนกรีตตันชนิดเบาแบรนด์ Cubic เนี่ยเหมาะกับการก่อผนังทั้งภายในภายนอกผนังห้องน้ำรวมถึงอาคารประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยอาคารขนาดใหญ่อาคารสาธารณะตึกสูงออฟฟิศถ้าเกิดว่าใครสนใจอิฐคอนกรีตตันชนิดเบาของแบรนด์ Cubic เนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าบ้านครับจะให้พี่ท็อปพูดถึงพื้นที่บริเวณที่จอดรถตรงนี้นิดนึงนะครับรวมถึงประตูทางเข้าด้วยครับก็จะเห็นว่ามีประตูสำหรับรถแล้วก็เป็นประตูสำหรับคนเข้าใช่ครับจากที่คุณแก๊ปเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนทาง3แพร่งนิดๆเหมือนกันถนนซอยมันจะแคบมากแล้วเข้ามานี่ก็คือจะตรงกับถนนภายในเลยอันนี้คือเหมือนเป็นตัวบังคับตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าสมมติรถเข้ามาทางข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีระยะเลี้ยวที่จะเลี้ยวข้างเสร็จแล้วมาเข้าหน้าบ้านเราเลยต้องเก็บไอ้พื้นที่ทางเข้าบ้านอยู่ที่ตำแหน่งเดิมแต่อย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้วทาง3แพร่งมันก็ไม่เหมาะกับการทำทางเข้าหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยต้องทำประตูหน้าบ้านเนี่ย
ให้ดูกลืนกับผนังโดยรอบแล้วเราก็ใช้ดีเทลคือใช้เป็นผนังเหล็กด้านข้างเพื่อให้ระนาบของประตูเนี่ยใกล้เคียงกับระนาบของกำแพงมากที่สุดให้รู้สึกว่าเหมือนมันเป็นกำแพงต่อเนื่องแล้วเราก็ย้ายประตูที่มันเหมือนเป็นประตูหลักของบ้านนะครับไปไว้ตรงแนวสวนแล้วก็ทำเป็นประตูทางเข้าไปก็คือให้ตรงกับตัวบ้านไม้เดิมก็คือยังอยากให้มันมีฟังก์ชันในการเข้าออกแหละแต่ว่าโดยสัญลักษณ์แล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นซุ้มประตูทางเข้าหลักของบ้านไปเลยครับส่วนเวลาเราจะเข้าบ้านเนี่ยก็จะมีการเข้าได้จากตรงมุมที่เมื่อกี้เรานั่งเปิดคลิปกันนะครับกับตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งทางเข้าใช่ไหมใช่ครับคืออันนี้เล่าย้อนนิดนึงคือเจ้าของบ้านเนี่ยเชิญหลวงปู่มาช่วยดูนะครับเดิมทีบ้านไม้จะทางเข้าหลักอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้นะฝั่งนี้เลยนะครับแต่ว่าพอหลวงปู่มาดูเนี่ยเขามองว่าจริงๆตรงเนี้ยทิศไม่ค่อยดีตำแหน่งไม่ดีมากก็เลยย้ายไปด้านหลังส่วนประตูที่เรานั่งเป็นชานบ้านเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเหมือนเป็นทางออกสำรองที่ออกมาทางสวนโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะคะแล้วก็ไปดูว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยวิธีการในการวาง circulation ต่างๆจะเป็นยังไงครับครับผมใช่เลยครับก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับพี่พื้นที่ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของโฟเย่นะครับแต่ว่ามันจะเป็นส่วนที่มันเชื่อมระหว่างบ้านเก่าบ้านใหม่แล้วก็ถ้าให้พี่ท็อปพูดถึงบาวเดอรี่หรือว่าขอบเขตนิดนึงครับระหว่างบ้านไม้นะครับถนนแล้วก็ตัวตึกแถวครับผมก็คือแนวบ้านไม้เดิมจะถึงจบแค่ผนังตรงซุ้มทางเข้าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ของเดิมตรงเนี้ยมันจะเป็นถนนที่เชื่อมต่อกับถนนภายในด้านนอกเลี้ยวมันนี่เลยครับนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตึกที่เจ้าของเดิมต่อเติมแต่ว่าตอนที่เราทำเนี่ยเรามองเลยตั้งแต่แรกว่าเราอยากจะให้2หลังเนี่ยมันเชื่อมกันทุกชั้นครับผมพี่ก็เลยปรับเป็นระดับพื้นถนนใหม่แล้วก็ให้มันต่อเนื่องกันเลยใช่ก็ดึงพื้นไม้เป็นระดับเดียวกันมาครับทีนี้พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเรื่องของ circulation หรือว่าทางสัญจรจะเห็นว่ามันแยกมาฝั่งนี้กับแยกไปฝั่งนั้นมันไปทางไหนยังไงฮะคือจากประตูหลักเนี่ยด้านเนี่ยก็คือเป็นส่วนพับบิกแหละรับแขกทานข้าวทุกอย่างนะครับแล้วก็สมมติถ้าเรากลับบ้านมามีพ่อแม่ใช้งานอยู่เราก็อาจจะเลือกเข้าบ้านส่วนตัวไปเลยพอเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บก็จะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อไปบันไดแล้วก็ขึ้นห้องส่วนตัวนะครับก่อนถึงบันไดตรงนี้ก็จะมีห้องซักรีดที่สามารถเชื่อมต่อไปส่วนเซอร์วิสได้นะครับแล้วก็ด้านนู้นจะเป็นห้องครัวซึ่งก็จะเชื่อมต่อไปตรงผนังด้านหลังแล้วก็ตรงทางเดินเซอร์วิสได้ส่วนด้านหลังนั้นก็คือจะเป็นห้องของคุณป้าที่จะมาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยนะครับเมื่อกี้ที่พี่ท็อปบอกก็คือบ้านหลังนี้แสดงว่าก็จะมีบันไดเป็นจุดเดียวเลยใช่ครับของเดิมเนี่ยบ้านไม้จะมีบันไดอยู่ตรงมุมนั้นแต่เราอยากจะให้เหมือนทางบ้านเนี่ยเป็นบ้านเดียวกันเราไม่อยากให้มีบันไดแยกกันก็เลยรื้อตรงนั้นแล้วก็เพิ่มเป็นพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ย้ายตัวบันไดใหม่มาที่มุมตึกด้านนี้ครับก็จะเป็นบันไดที่เหมือนอยู่ตรงกลางระหว่าง2หลักนะครับใช่ครับตรงตัว U พอดีนะใช่โอเคฮะงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราจะเข้าไปดูพื้นที่ Public หรือพื้นที่ส่วนรวมของสมาชิกในบ้านกันครับครับผมใช่ครับด้านนี้ตอนนี้พี่ท็อปก็พาเข้ามาด้านในแล้วนะครับแล้วก็มีน้องวีนะครับซึ่งเป็น Interior Designer ของบ้านหลังนี้นะครับใช่ครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็น Living Dining Pantry เลยตอนเข้ามาตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกถึงความโปร่งเพราะว่าโดยรอบเนี่ยมันก็จะเป็นช่องเปิดแล้วก็สามารถ connect ไปที่ส่วนข้างนอกได้ชัดเจนเลยนะครับอยากให้พี่ท็อปเล่าถึงสเปซตรงนี้นิดนึงครับก็ของเดิมตัวบ้านเดิมเนี่ยจะมีการกั้นห้องนะครับแต่ว่าเรามองว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของบ้านทั้งหลังเลยก็เลยอยากจะทำให้เป็นเหมือน Open Plan ที่เป็นห้องใหญ่ทั้งหมดก็จะประกอบด้วยห้องรับแขกนะครับแล้วก็มีมุมทำงานนิดหน่อยแล้วก็ทานข้าว Pantry ทีนี้อยากถามวีถึงเรื่องแนวคิดการออกแบบอินทีเรียบ้างครับจริงๆภาพแรกในหัวแล้วตั้งแต่วีเห็นรูปบ้านเก่าเนี่ยก็เริ่มมีไอเดียหรือว่าเราคิดออกแล้วว่าบ้านนี้มันต้องเป็น Contemporary แน่นอนแต่ว่าหลังจากที่ได้เจอลูกค้าแมตช์แรกอะครับก็เห็นความตั้งใจเขาว่าเขาเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อยากสร้างบ้านเพื่อให้ลูกๆกับเจเนอเรชันที่3ที่เป็นหลานเนี่ยมาอยู่ด้วยกันคราวนี้ก็เลยเริ่มมีไอเดียว่ามันคงต้องเป็น Contemporary ที่
ค่อยๆเปลี่ยนแปลงเป็นโมเดิร์นในแต่ละแอเรียต่อไปอันนี้คือสิ่งที่เป็นจุดตั้งใจแรกพอเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นสภาพบ้านเดิมที่ตอนนั้นผู้รับเหมาหลักๆเขารื้อผนังออกแล้วเหมือนเตรียมจะรีคอนสตรัคชั่นใหม่ก็เริ่มเห็นอิเลเมนต์บางอย่างเช่นซุ้มประตูชุดนี้ครับซึ่งของเดิมเนี่ยมันจะตั้งอยู่ตรงกับประตูทางเข้าบ้านด้านนี้แต่ว่าเรามีการเปลี่ยนทิศทางตามบริบทของมันเพราะว่าประตูบ้านตอนนี้เราย้ายไปตรงนู้นเราก็ย้ายซุ้มประตูเนี้ยไปอยู่ทางนั้นด้วยคือเรายังใช้หน้าที่มันเหมือนเดิมแต่ว่าเรามาทำ refinishing ใหม่เพราะว่ามันจริงๆมันเป็นจุดต้อนรับแรกของบ้านหลังนี้ที่ลูกๆกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะได้มาเจอกันครับผมแล้วก็แสดงว่าซุ้มตรงนี้ก็คือเป็นดีไซน์เดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยอย่างด้านบนที่เห็นเป็นลักษณะโค้งแบบนี้ก็คือใช่ครับคือมันอาจจะมีไม้บางอันที่มีการผุพังผู้รับเหมาเขาก็เอามาเปลี่ยนแล้วก็ทำสีใหม่แค่นั้นเองครับก็ถือว่าเป็นส่วนที่อันนี้เราเก็บจากบ้านเดิมมาใช่เพราะเราอยากให้เจ้าของบ้านอย่างน้อยเขารู้ว่าพอมาซื้อบ้านหลังเนี้ยเมื่อก่อนบ้านเนี่ยมันมีกลิ่นอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างนี้ครับรวมถึงอย่างกระจกที่กรุอยู่ก็คือลายเดิมครับใช่ครับโอเคแล้วอย่างส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโทนสีทั้งตัวผนังการเลือกใช้วัสดุไม้ไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆคือเรื่องแรกที่เราคงไว้ 100% แน่ๆคือพื้นไม้เดิมของบ้านนี้เพราะว่ามันเป็นของที่มีมูลค่าใช่ว่าเราอาจจะต้องยอมรับแบบบาดแผลหรือว่าจริงๆมันคืออายุของการใช้งานมันแต่เราคิดว่าเป็นเรื่องเล่าที่ดีของการได้บ้านหลังนี้มาครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราอยากให้มีวาไรตี้ของสีไม้นิดนึงเพื่อให้มีลักษณะที่อยู่ด้วยกันได้ครับแล้วก็แน่นอนเราบ้านนี้ค่อนข้างโปร่งครับแสงธรรมชาติเข้ามาเยอะเราอยากให้ทุกคนมองเข้าจุดศูนย์กลางกันหมดเลยเพื่อว่าหนึ่งคือกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะมองไปทางห้องดิฟวิ่งหรือว่าคนทานข้าวหรือว่าอยู่ตรงแพนทรีเนี่ยเวลาทุกคนทำกิจกรรมไม่ว่าจะต่างกันแต่ทุกคนยังเหมือนใช้สเปซร่วมกันอยู่คือเรามีจุดที่ว่าตรงนี้มันเป็นเสาบ้านเดิมครับใช่ก็คือพาริชั่นตรงนี้ใช่ไหมใช่ครับเราไม่อยากได้เสากลางบ้านเราเลยต้องทำให้ตัวนี้เหมือนเป็นฟังก์ชันในตัวบวกกับทำยังไงให้มันแบบไม่มีใครรีมายดิ้งว่ามันเป็นเสาครับผมครับก็เลยมีการหุ้มแล้วก็ทำให้เป็นลักษณะเหมือนเป็นพาริชั่นที่กั้นแบ่งสเปซได้แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีฟังก์ชันที่เป็นแบบชั้นวางได้ด้วยครับผมแต่ว่านอกจากจุดนี้เนี่ยตรงนี้ก็เป็นเสาเหมือนกันใช่ไหมฮะใช่ครับต้นนี้จะเป็นเสาจริงครับส่วนด้วยตรงนี้เราเป็นแพนทรีครับเรารู้สึกว่าอยู่ดีมีเสาต้นหนึ่งโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเขินๆไปหน่อยเราก็เลยเบิ้ลอีกต้นหนึ่งขึ้นมาเพราะว่าจริงๆถ้าดูตรงนี้มันก็จะเหมือนคอมพิวต์กับฟอร์มที่อยู่ข้างหลังพอดีครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีที่บางทีเราแก้ปัญหาจัดการกับบ้านที่มันมีเสาเดิมอยู่แล้วนี้นะครับใช่ครับแล้วก็พื้นที่สเปซตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่ส่วนของภายในอย่างเดียวแต่มันจะมีการเชื่อมไปถึงภายนอกได้ด้วยให้พี่ท็อปเล่าถึงการดีไซน์ด้านนอกซึ่งจริงๆมันจะมีชานทั้งส่วนที่เราเปิดคลิปแล้วก็ตรงนี้มีส่วนข้างบ้านด้วยใช่ไหมครับชานด้านข้างเนี่ยครับเป็นสเปซที่คุณพ่อของบ้านหลังเนี้ยจองไว้ตั้งแต่ต้นว่าเขาอยากมีเหมือนแบบมุมทานอาหารแล้วก็เหมือนแบบออกไปสามารถชื่นชมกับสวนที่เราจะทำได้เราก็วางไว้ว่าจะเป็นจุดด้านข้างที่สามารถเชื่อมต่อ direct เข้าส่วนของห้องคุณป้าได้เพื่อให้เหมือนแบบว่าให้เขาสามารถไปพบปะตรงพื้นที่ตรงนั้นได้ตามที่คุยก็คือเหมือนแกจะชอบทานอาหารเช้าตรงนอกบ้านอยู่แล้วก็จะใช้พื้นที่นี่แหละเป็นพื้นที่ทานอาหารด้วยครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เราขยับไปดูส่วนของ living กันนะครับครับผมใช่เลยครับตอนนี้เราเดินเข้ามาส่วนของ living นะครับซึ่งตรงนี้พี่ท็อปดีไซน์เป็น double volume เลยนะครับใช่ครับแต่ว่าของเดิมจะเป็นเหมือนพื้นเต็มแต่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เมนหลักเราก็เลยอยากจะทำเป็น double volume ขึ้นมาแล้วก็แขวนแชนเดเลียร์สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะจริงๆอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือมันจะมีส่วนของหน้าต่างซึ่งก็เดาว่าด้านบนอาจจะเป็นห้องนอนหรือห้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือ family อะไรแบบนี้เป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านเป็นมาสเตอร์นะครับแต่ว่าส่วนที่เจาะหน้าต่างเนี่ยคือจะเป็นส่วนเหมือนห้องนั่งเล่นที่จะเดินก่อนเข้าห้องนอนครับผมก็จะยังเกิดการเชื่อมโยงกันได้แบบนี้นะครับครับผมแล้วก็เป็นการดึงแสงจากข้างหน้าด้วยให้เข้าถึงส่วนด้านในของบ้านครับเดี๋ยวเรานั่งคุยกันเพิ่มเติมนะครับพื้นที่ส่วนลิฟวิ่งตรงนี้ก็ถือว่าก็กินพื้นที่ใหญ่เลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้พี่ท็อปก็มีบอกแล้วว่ามันจะมีโต๊ะทำงานเล็กๆด้วยที่
ทีนี้ในส่วนของอินทีเรียครับคือจริงๆตรงนี้ด้วยความที่เราอยากได้กลิ่นอายบ้านเก่าครับจริงๆเราพยายามให้ตัวผนังเนี่ยมันยังเรียนแบบตัวผนังไม้บ้านเดิมซึ่งถ้าเราเห็นเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันเป็นไม้แต่จริงๆแล้วมันคือพวกสมาร์ทบอร์ดที่เป็นซอสร่องสำเร็จรูปทนความร้อนแล้วก็แน่นอนมันเรียบมากครับแล้วก็ข้อดีคือมันมีร่องสำเร็จรูปทำให้การต่องานเนี่ยมันไม่เกิดบาดแผลขึ้นครับแล้วก็เราก็คิดว่ามันจะเป็นวัสดุที่อยู่ได้จริงๆน่าจะยาวกว่าไม้ในปัจจุบันครับผมก็ดูแลรักษาง่ายแล้วก็ในเรื่องของการก่อสร้างการติดตั้งก็ง่ายด้วยใช่ไหมใช่ครับใช่ครับครับทีนี้ถ้าอยากถามพี่ท็อปเรื่องของการที่พอเราทำลักษณะของบ้านไม้นะครับแล้วพอมันเป็นระบบปรับอากาศมีการติดตั้งแอร์เนี่ยครับเราต้องคำนึงถึงเรื่องของการที่บางทีแอร์มันอาจจะมีการรั่วไหลออกไปใช่ไหมครับตรงนี้เรามีการจัดการยังไงบ้างครับเราก็ปิดช่องระบายอากาศของเดิมทั้งหมดแต่ว่าเราไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าทำดีเทลพิเศษก็ประตูก็ใช้เป็นตัวบางใบที่กันอากาศได้ดีขึ้นแล้วก็ตัวด้านบนคอ2นะครับเราก็ฟิลด้วยกระจกเพื่อป้องกันการไหลออกของอากาศแต่ว่าด้านในเนี่ยจากตัวไม้ฉลุเราก็เปลี่ยนเป็นไม้เรียบแทนเพื่อให้เข้ากับรูปแบบการดีไซน์ของอินทีเรียภายในส่วนด้านล่างของตัวประตูหน้าต่างนะครับของเดิมเขาจะใช้เป็นระแนงระบายอากาศเราก็เปลี่ยนเป็นช่องแสงครับทีนี้เราก็รักษารูปแบบการใช้กระจกเป็นกระจกเจียปรีเหมือนเดิมนะครับล้อกับตัวช่องแสงด้านบนไปเลยแล้วก็ให้เหมือนบรรยากาศของดีเทลตัวประตูหน้าต่างเนี่ยยังเป็นตัวบ้านไม้เก่าอยู่ครับผมครับแล้วก็อย่างบ้านหลังนี้เองม่านก็จะใช้เป็นแบบม่านโปร่งหมดเลยใช่ไหมฮะใช่ครับทางเจ้าของเนี่ยมองว่าด้านล่างเนี่ยยังไงมันเป็นพื้นที่ส่วนกลางอยู่แล้วเราไม่ได้ถึงขนาดจะต้องแบบปิดทึบก็เลยจะใช้เหมือนม่านโปร่งเพื่อเหมือนกรองแสงในจังหวะที่แสงมากเกินไปบางช่วงเท่านั้นโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะไปดูอีกหนึ่งพื้นที่นะครับก็คือพื้นที่ของห้องสมุดครับตอนนี้พี่ท็อปกับวีก็พาเข้ามาในห้องสมุดแล้วนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นห้องหนังสือก็ได้ซึ่งห้องนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือเชฟเป็นแบบแปดเหลี่ยมเพราะว่าพี่ท็อปก็คือทำล้อกับตัวมุกหรือว่าเบย์วินโดว์ซึ่งมันเป็นดีไซน์เดิมของบ้านเก่าใช่ไหมครับตัวเบย์วินโดว์ใช้เป็นดีไซน์เดิมเลยแต่ว่าของเดิมข้างในเนี่ยก็คือจะเป็นห้องธรรมดาเป็นห้องสี่เหลี่ยมครับแต่ว่ามีเบย์วินโดว์ในห้องแต่เราอยากจะให้ห้องเนี่ยมันพิเศษก็เลยมิลเลอร์แปลนของด้านนอกเนี่ยเข้ามาก็จะได้เชฟแปดเหลี่ยมแล้วก็จะเปิดหน้าต่างหันไปส่งด้านนอกเพียงแต่ด้านนอกเนี่ยมันไปเจอกับส่วนของเซอร์วิสเราก็เลยเตรียมเป็นกรีนวอลเหมือนแบบเป็นจุดพักสายตาสำหรับคนที่นั่งอยู่ในห้องสมุดจริงๆถ้าพี่แกเจอลูกค้าครั้งแรกกิจกรรมที่เขาแบบแน่ชัดเลยคืออ่านหนังสือชัดเจนเลยชัดเจนต้องมีห้องนี้แล้วก็บอกว่ามีหนังสือเยอะมากๆครับในเมื่อทางสถาปนิกพี่ท็อปเนี่ยออกแบบให้ห้องนี้เป็นห้องแปดเหลี่ยมยังไงเราคงต้องคงฟอร์มแปดเหลี่ยมเอาไว้ให้ชัดก็ทั้งตู้แล้วก็ตัวฝ้าเนี่ยก็จะพยายามทรานสเฟอร์ให้ทุกอย่างมันโฟกัสว่าห้องนี้ยังไงก็เป็นแปดเหลี่ยมครับผมจริงๆถ้ามองดีไซน์ฝ้าด้านบนเองก็ถือว่าก็มีความโดดเด่นเลยนะครับก็จะมีเส้นที่แบ่งไปแล้วก็อย่างตัวชั้นต่างๆหรือว่าวัสดุที่เลือกมาใช้เนี่ยอันนี้เนี่ยพี่ก็คุ้นๆว่ามันเป็นวัสดุเดียวกันกับตรง pantry ใช่ไหมใช่ครับก็จริงๆที่เราเห็นเป็นลายหินเนี่ยจริงๆแล้วตัวนี้เป็นหินควอตซ์จริงๆดั้งเดิมส่วนตัวอยากจะเชียร์ให้ลูกค้าใช้หินธรรมชาติแต่ลูกค้าเขามองเทอมระยะยาวกับการเช็ดที่เขาคิดว่าเขาเป็นคนค่อนข้างสะอาดเช็ดบ่อยพวกหินควอตซ์เนี่ยจะมาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีกว่าแล้วก็พวกหน้าบานตู้ในบ้านไม้หลังเนี้ยจะเป็นวีเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับจะไม่ได้เป็นลามิเนตเพราะว่าจริงๆลูกค้าค่อนข้างกลัวความแข็งกระด้างของลายลามิเนตแล้วเขารับได้กับสีในอนาคตที่มันจะมีการเปลี่ยนไปตามการใช้งานครับผมครับโอเคก็ถือเป็นอีกหนึ่งห้องที่ก็รู้สึกว่ามีบรรยากาศที่ดีนะครับแล้วก็นั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งทำกันบ้านทำอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยพี่ท็อปก็พาขึ้นไปชั้น2นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นโซนด้านหลังบ้านใช่ไหมพี่ใช่ก็จะเป็นตู้เก็บของทางเดินเชื่อมคือก็จะมีห้องซักรีดนะครับแล้วก็ลิฟต์มีลิฟต์ให้ด้วยนะครับ
ก็ขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับ ครับ อาจจะย้ำอีกทีนึงว่าตำแหน่งของลิฟต์แล้วก็บันไดเนี่ยมันจะอยู่เหมือนมุมของตัว U เลยนะครับพี่แล้วก็พอขึ้นมาเนี่ยก็จะแยกเป็น2ฝั่งนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเหมือนตึกใหม่ตึกโมเดิร์นแล้วกันนะพี่แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจะแยกไปยังส่วนของตัวบ้านเก่าที่เป็นบ้านไม้นะใช่ครับจริงๆตรงนี้มันคือตัวเชฟ L ที่เราต่อเติมเพิ่มขึ้นแล้วก็เชื่อมกับบ้านไม้ด้านในโดยปีกเนี้ยก็คือจะกลายเป็นยูนิตของลูกชายที่จะมีส่วนขยายของครอบครัวก็คือจะมีลูกมีหลานอีก2คนนะครับก็จะเป็นเจ้าของยูนิตทั้งชั้น2แล้วก็ชั้น3นะครับส่วนด้านเนี้ยเดิมทีเนี่ยเราจะถ่ายเป็นห้องครอบครัวแต่ว่าช่วงเนี้ยคือคุณหลาน2คนกำลังเล็กอยู่ก็เลยเราจะเปลี่ยนเป็นคิดรูมช่วงแรกแล้วค่อยเทิร์นไปเป็นห้องครอบครัวหลังจากนี้นะครับซึ่งตัวห้องครอบครัวเนี่ยก็เชื่อมกับตัวบ้านไม้ส่วนที่เป็นห้องนอนมาสเตอร์ของคุณพ่อคุณแม่ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาใน Master Bedroom แล้วนะครับพี่ท็อปพอเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าการวางแปลนนี่มันแบ่งออกเป็นหลายโซนเลยแล้วก็เห็นว่าเจอห้องน้ำก่อนด้วยใช่เราไม่อยากทำตัวห้องน้ำอยู่บนโครงสร้างบ้านไม้เดิมเป็นเรื่องของโหลดเรื่องของการจัดการความชื้นเราก็เลยดันไปอยู่ตรงส่วนที่เป็นต่อเติมเชื่อมกับบ้านตึกด้านหลังนะครับแต่ว่าตัวห้องน้ำเองก็มีปัญหาโดยปกติผมชอบออกแบบห้องน้ำให้มันชิดกับภายนอกเพื่อเหมือนกับการระบายอากาศที่ดีการได้รับแสงอะไรอย่างนี้นะครับแต่พอเรามาวางตำแหน่งตรงที่เชื่อมต่อกับบ้านเดิมเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีเซอร์เฟซที่ติดภายนอกเลยหลังนี้มันก็เลยเป็นพิเศษนิดนึงว่าเราก็เลยเปิดช่องแสงด้านบนสกายไลท์ทะลุไปที่ตรงระเบียงชั้น3เพื่อดึงแสงแล้วก็เราทำเป็นปล่องต้นไม้โดยที่ด้านบนเนี่ยมีระแนงระบายอากาศก็คือช่วยระบายอากาศภายในห้องน้ำด้วยก็เป็นการแก้ปัญหาภายใต้ข้อจำกัดหลายอย่างกันนะครับแล้วก็พอเลยเข้ามาด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนนั่งดูโทรทัศน์ของทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ไปส่วนห้องนอนกับห้องแต่งตัวด้านหลังครับผมเดี๋ยวเราลองเดินไปดูห้องนอนกันนะครับอันนี้ก็จะมีการทำเป็นประตูบานเลื่อนไปด้วยนะครับใช่คือตัวเนี้ยที่เราใช้เป็นบานเลื่อนก็คือเพื่อให้เหมือนกับว่าตอนที่คุณพ่อคุณแม่ตื่นแล้วเนี่ยแล้วอยากใช้ชีวิตในห้องนอนส่วนมาสเตอร์เนี่ยก็คือเปิดบานนี้ออกไปเลยเราจะได้สเปซเชื่อมต่อระหว่างส่วนห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นใหญ่จริงก็ถือว่ากว้างมากทีเดียวเลยนะฮะแล้วก็เลือกได้ว่าจะเป็นเปิดเชื่อมหรือว่าเปลี่ยนให้เป็นส่วนตัวนะครับครับผมแล้วก็มาดูด้านหลังตรงนี้ครับหน้าต่างที่เราเห็นนี่คือจะเป็นหน้าต่างที่ถ้าเปิดไปก็จะเป็นส่วนของ Double Volume นะครับ Double Volume ที่เชื่อมกับห้องนั่งเล่นด้านล่างครับผมแล้วก็เหมือนจะแยกออกเป็นห้อง2ฝั่งซ้ายขวาใช่ไหมครับใช่ครับด้านซ้ายเนี่ยจริงๆจะเป็นเหมือนห้องดูโทรทัศน์ของคุณพ่อคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมีกิจวัตรไม่ตรงกันคือการนอนการตื่นจะคนละเวลาห้องดูโทรทัศน์อันนั้นน่ะเราก็ทำเป็นเหมือนมีเตียงสมมุติว่าถ้าเกิดคุณพ่ออยู่ดึกมากแล้วแบบไม่อยากเข้ามารบกวนก็สามารถนอนห้องนั้นได้ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นห้องแต่งตัวจะเห็นว่าเราจะดันพื้นที่เหมือนกึ่งพับบิกเป็นเหมือนเซมิพับบิกอะครับอยู่ฝั่งนี้เพื่อให้มันเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องแต่งตัวที่จะเฟซไปส่วนบ้านตึกอย่างส่วนห้องนั่งเล่นเนี่ยถ้ามองทะลุไปเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนนั่งเล่นของยูนิตของลูกชายส่วนห้องแต่งตัวก็จะตรงกับห้องแต่งตัวของฝั่งนั้นเหมือนกันครับผมครับโอเคครับก็ได้เห็นห้องนอนฝั่งนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ของฝั่งตึกใหม่กันบ้างครับได้ครับเชิญครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ชั้น2นะครับแต่ว่าก็จะเป็นฝั่งตึกใหม่แล้วครับพี่ท็อปซึ่งพื้นที่แรกเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เป็นดับเบิลรูมเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นฟีลแบบ Family Room นี่หรือเปล่าฮะใช่ครับก็คือโซนเนี้ยของปีกนี้ทั้งหมดนะครับก็คือจะเป็นยูนิตของลูกชายก็จะเหมือนเป็นบ้านอีกหลังนึงไปเลยนะครับโดยที่ข้างล่างเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นแล้วก็ต่อไปจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องนอนก็คือลึกเข้าไปด้านในสุดเลยนะครับส่วน Double Volume เนี่ยคือเอาไว้สำหรับเชื่อมต่อกับทางเดินชั้น3
ซึ่งจริงๆเป็นส่วนต่อเติมของยูนิตของลูกชายที่จะสำหรับหลานชายอีก2 คนครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่แบบว่ายังใช้ห้องนอนร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งที่รู้สึกน่าสนใจก็คือเรื่องของอินทีเรียครับอย่างเมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ห้องนอนของฝั่งบ้านเดิมเนี่ยครับมันก็จะเป็นลักษณะของการใช้สมาร์ทบอร์ดแล้วก็เป็นสีขาวนะครับแต่พอมาถึงตึกใหม่นะครับจะเห็นว่าเปลี่ยนเป็นลักษณะของลามิเนตลายไม้เลยครับผมนอกจากผนังแล้วมันก็ต่อไปถึงฝ้าอะไรอย่างนี้ด้วยเลยนะฮะใช่เราก็จะใช้เป็นลามิเนตไม้ทั้งหมดเลยให้มันดูแบบเรียบแต่ว่ามีความนุ่มของเนื้อไม้หรือว่าความอบอุ่นของสีไม้ประมาณนี้ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เห็นก็คืออย่างตัวหน้าต่างนะครับมันจะไม่ได้เป็นกระจกใสเฉยแต่ว่ามันมีลวดลายมีแพทเทิร์นด้วยใช่ไหมใช่เราก็เอาแพทเทิร์นของกระจกเจียปลีของฝั่งนู้นนะครับมาสร้างแพทเทิร์นของกระจกฝั่งนี้เพื่อเพิ่มสกรีนตัวกระจกส่วนที่มันเป็นห้องน้ำหรือเป็นส่วนเซอร์วิสครับผมครับซึ่งจริงๆอย่างเทคนิคของกระจกอันนี้นี่คือมันเรียกว่าเป็นแบบไหนจริงๆเป็นเรียกว่าเป็นceramic fritted glazing ก็คือเอาตัวสีเซรามิกปริ้นอยู่บนตัวเนื้อกระจกส่วนลามิเนตตรงกลางของกระจก2 แผ่นครับผมมันก็จะไม่หลุดลอกก็คือสามารถปริ้นตามลายดีไซน์ได้ครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่ท็อปพาไปดูด้านในต่อครับได้เลยครับจาก Family Area เมื่อกี้นะครับเราก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาสุดตรงปลายทางอันนี้น่าจะเป็นหน้าบ้านแล้วใช่แต่ก็จะเป็นตัวห้องนอนหลักเลยนะครับเป็นห้องนอนหลักของลูกชายครับแต่ว่าทีนี้ก่อนที่จะมาถึงห้องนอนหลักเมื่อกี้เราเดินผ่านมาหลายห้องเลยนะครับพี่ท็อปส่วนห้องแต่งตัวเราก็จะอาจจะปิดม่านเยอะหน่อยหรือแบบว่าฝั่งนู้นก็คือมีกระจกน้อยหน่อยจนมาถึงตัวห้องนอนเนี่ยมันเป็นแนวที่เกินบ้านไม้มาแล้วเราอยากให้ห้องนอนเนี่ยเปิดวิวไปที่สวนข้างล่างได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวก้อนแมสของบ้านตึกที่ยื่นออกมาหน้าสุดโดยที่แมสส่วนอื่นๆเนี่ยก็คือจะค่อยๆลดหลั่นถอยไปจากที่ข้างหน้าเข้ามาใช่ไหมครับระยะมองมันกระชั้นมากแล้วก็ตัวถนนมันแคบเราไม่อยากให้ตัวบ้านตึกเนี่ยมันสูงจนมันสเกลมันข่มตัวบ้านไม้เก่าผมรู้สึกว่าเราถอยระยะห่างให้บ้านไม้มันเป็นวิวแล้วเราก็อย่าไปทำสเกลให้มันข่มบ้านเก่าก็เลยค่อยๆล่นแมสของฝั่งนี้เข้าไปแต่มันก็ยังได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือตัวห้องนอนตัวนี้มันหลุดแนวพื้นข้างบนใช่ไหมครับทางเจ้าของก็เลยอยากได้ไฮซีลิ่งตัวนี้เราก็เลยพับพื้นชั้น3เนี่ยพับขึ้นไปตรงฝ้าก็จะเห็นว่าส่วนนอนตรงนี้สูงกว่าพื้นที่ข้างนอกถือว่าสูงขึ้นพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็ได้ความรู้สึกโปร่งมาแล้วก็จริงๆอย่างในส่วนของการตกแต่งเนี่ยก็ยังคงเป็นลามิเนตลายไม้ที่ต่อเนื่องมานะฮะทั้งผนังแล้วก็ฝ้าอีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือบริเวณห้องที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวโครงสร้างผนังอย่างที่คุยกันไปก็คือจะใช้เป็นอิฐคอนกรีตตันชนิดเบาของ Cubic นะครับซึ่งตรงนี้ผมเองรู้สึกเหมือนกันว่ามันมีความเงียบนะพี่ใช่ตัวเนี้ยเราดีไซน์เพื่อป้องกันเสียงทั้งระบบของผนังแล้วก็ระบบของกระจกสติ๊กวอลคือใช้เหมือนของออฟฟิศเพียงแต่ว่ากระจกเราอาจจะไม่ได้หนาเท่าออฟฟิศแต่ตัวซิสเต็มมันเองก็กันเสียงด้วยพอมาใช้รวมกันห้องนี้ก็จะเงียบมากจริงๆอย่างที่เมื่อกี้เรากำลังพรีเซนต์อยู่มอไซค์วิ่งผ่านเนี่ยจะชัดเจนกับต้นคลิปมากๆเลยว่าไม่มีเสียงแทรกเข้ามาครับอย่างอันนี้เมื่อกี้ผ่านไปคันหนึ่งก็พอจะมีแต่ก็บางๆนะฮะโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่ท็อปพาขึ้นไปชั้น3ต่อครับครับผมตอนนี้ก็มาอยู่บนชั้น3นะครับพี่ท็อปซึ่งห้องนี้ก็เป็นห้องนอนของลูกสาวใช่ครับโอ้โหเป็นห้องที่เหมือนอยู่ตรงส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านไม้เดิมกับบ้านตึกใหม่นะครับครับผมมันเป็นส่วนห้องนอนที่จะมีเหมือนเป็นระเบียงส่วนตัวด้วยใช่ก็คือตรงนี้เป็นสลับที่มันจะยื่นไปเชื่อมกับตัวบ้านไม้ครับก็สามารถใช้เป็นปาร์ตี้เล็กได้อะไรอย่างเงี้ยครับทั้งที่คุยกับทางลูกสาวคุณลูกสาวเนี่ยก็คือตัวเนี้ยอาจจะมีรับแขกเพื่อนมาค่อนข้างเยอะตอนแรกเรามองว่าความสูงตรงเนี้ยมันสามารถพ้นจากตัวหลังคาที่มันเอียงออกแล้วก็คิดว่าน่าจะสร้างความเป็นส่วนตัวให้ยูนิตนี้ได้ครับส่วนอินทีเรียของห้องนี้เนี่ยก็จะมีสีสันสดใสกว่าหลายๆห้องเลยนะครับพี่ใช่ครับตัวคุณลูกสาวเนี่ยโดยตัวเขาเองก็จะมีความเป็นอาร์ติสต์อยู่เหมือนกันก็คือจะมีเรฟเฟรนซ์เป็นแบบเหมือนบาร์ในนิวยอร์กหรือสไตล์อะไรเงี้ยครับ
แล้วก็เขาจะมีความชอบเหมือนใช้พวก wallpaper ของ artist ก็จะรู้สึกว่าที่เนี่ยก็จะค่อนข้างมีความชิคในงานดีไซน์หรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์เองเนี่ยที่เจ้าของไปเลือกเนี่ยก็จะเป็นงานที่มันดูมีดีไซน์มากขึ้นหลังจากดูบ้านเสร็จเรียบร้อยครับก็ชวนพี่ท็อปมาบริเวณมุมชานที่อยู่ข้างบ้านครับพี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่ผมชอบนะครับเพราะว่าเราก็จะได้เชื่อมโยงกับสวนนะครับแล้วก็ผมว่ามันดูร่มรื่นดีครับผมก็ไปดูบ้านที่ผ่านการรีโนเวทมาหลายหลังครับแต่ว่าแต่ละหลังเองเนี่ยสถาปนิกหรือว่าดีไซเนอร์แต่ละคนก็จะมีมุมมองในเรื่องของการรีโนเวทที่เราต้องเตรียมตัวหรือว่าอาจจะต้องคอนเซิร์นไว้ก่อนสำหรับหลังนี้พี่ท็อปมีอะไรอยากจะแชร์เนี่ยอันนี้ผมขอเล่าเป็นเหมือนแบบ process ในการทำงานเลยว่าเจออะไรบ้างแล้วกันซึ่งบางอันก็จะเกี่ยวกับการรีโนเวทบางอันก็อาจจะไม่เกี่ยวตัวงานบ้านเนี่ยเราค่อนข้างเก็บไว้ค่อนข้างเยอะมากก็คือทั้งโครงทั้งผนังจะมีเรื่องประตูหน้าต่างที่เปลี่ยนบ้างกับอีกจุดหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือหลังคาเราจะเปลี่ยนโดยที่เราไม่รื้อบ้านเพราะว่าบ้านไม้แบบเนี้ยขนาดเก่าเนี้ยถ้าเรารื้อเราจะประกอบไม่ค่อยไหวเพราะว่าไม้มันจะเริ่มคืนตัวเวลาจะเอาเข้าไปเสียบเข้าช่องเดิมเนี่ยมันจะไม่ได้แหละมันจะให้ตัวกลับทีนี้เราก็เลยต้องวางแผนการก่อสร้างให้ดีเราจะไปก่อสร้างข้างหลังก่อนจนมันหมดฝนเราถึงรีบรื้อเป็นโครงสร้างหลังคาใหม่นะครับแล้วจริงๆอันนี้เป็นความรู้ใหม่ของทางผมที่เป็นสถาปนิกด้วยก็คือผมไม่เคยใช้โครงสร้างไม้มาก่อนตอนแรกก็กังวลว่าถ้าเปลี่ยนหลังคาใหม่เป็นโครงสร้างเหล็กอ่ะมันจะไหวไหมเพราะเราไม่ควรจะไปเพิ่มโหลดแต่จริงๆวิศวะบอกว่าถ้าเกิดในการรับน้ำหนักที่เท่ากันอ่ะเราใช้เหล็กเบากว่าไม้ในการรับแรงถ้าเราต้องการรับน้ำหนัก100กิโลเราใช้ไม้ขนาดนี้แต่ว่าเหล็กอ่ะเราจะใช้เล็กกว่าซึ่งน้ำหนักเทียบกันแล้วอ่ะเหล็กจะเบากว่าครับอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่สภาพหน้างานอย่างเช่นตอนที่เรามาดูบ้านนะครับบ้านไม้มันจะมีความเอียงอยู่ประมาณ 5-10 เซนครับซึ่งความกว้างมันประมาณแค่10เมตรมันเอียงประมาณ 5-10 เซนก็มีความวิตกกังวลนิดนึงครับแต่พอรื้อตึกข้างหลังไปใช่ไหมครับปรากฏว่าบ้านไม้มันดีดกลับเพราะว่าเจ้าของเดิมที่ต่อเติมอ่ะเขาไปเทคานปูนมานั่งทับฐานรากของบ้านไม้ด้านหลังมุมเนี้ยค่ะมันก็เลยกดลงนิดนึงมันก็เลยมีการเอียงยกใช่สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าเราสามารถใช้บ้านไม้ได้ซึ่งเป็นจุดหลักที่เราอยากจะเก็บครับโอ้จริงๆมันก็เต็มไปด้วยอะไรที่มันหน้างานเป็นอย่างนี้แล้วบางทีแก้ไขไปแล้วหน้างานเปลี่ยนไปอีกอะไรอย่างนี้นะพี่คือพร้อมจะเจอกับอะไรที่แบบคาดไม่ถึงตลอดใช่อีกประเด็นหนึ่งที่อยากคุยก็คือตัวบ้านไม้เนี่ยสมมติถ้าเกิดมันไม่ใช่อาคารอนุรักษ์อ่ะมันเป็นเรื่องความผูกพันหรือความพึงพอใจของเจ้าของที่จะเก็บหรือไม่เก็บเจ้าของอ่ะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นี้อยู่แล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเดินผ่านที่ดินเนี่ยแล้วก็เห็นบ้านไม้เนี่ยมาตลอดมันน่าจะดีที่จะเก็บมันเก็บมาจากความผูกพันของคนในพื้นที่ก็คือเจ้าของบ้านแล้วก็ความเหมาะสมในการเก็บเพื่อประหยัดแล้วก็ไทม์ไลน์ในการใช้งานใช่ไหมครับแต่ว่ามีวันหนึ่งที่ผมมาตรวจไซต์แล้วก็เพื่อเช็คไลติ้งอะครับตอนเย็นอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอีกอันหนึ่งที่มันพิเศษขึ้นมาอีกว่าเฮ้ยบ้านเก่ามันดูแบบโรแมนติกมากก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเหมือนเป็นเสน่ห์ของบ้านเป็นเสน่ห์ของบ้านเองด้วยที่บางทีเราแม้เราไม่ผูกพันอะแต่ว่าด้วยความเก่าของมันอะมันก็มีความสเปเชียลของบรรยากาศของตัวมันเองด้วยเหมือนกันครับเพราะจริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอย่างเอลิเมนต์ที่เราสัมผัสได้ถึงความโคโลเนียลเนี่ยมันก็อาจจะกระทำความรู้สึกบางอย่างกับเรานะพี่อย่างเวลาเราเห็นลักษณะบ้านแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทหรืออะไรแบบนี้มันก็จะรู้สึกได้ว่ามันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างมันละมุนกว่าความโมเดิร์นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ได้ลองแล้วรู้สึกว่าผลงานออกมามันก็ให้เป็นบ้านโรแมนต์ของสตูดิโอผมแล้วกันครับผม